ล่าสุดเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามีการประกาศเลื่อนการวางจำหน่ายของเกมเรือธงที่เป็นความหวังสุดท้ายของ Ubisoft อย่าง Assassin's Creed Shadow วันนี้เราจะมาคุยถึงอดีตยักษ์ใหญ่แห่งอุตสาหกรรมเกมอย่าง Ubisoft นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปไม่ต้องไกลมากแค่ประมาณ4ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า Ubisoft เนี่ยมีมูลค่าบริษัทสูงถึง 12,170 ล้านดอลลาร์เลยนะหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400,000 กว่าล้านนะเว้ยกลายมาเป็นว่าปีนี้ในปี 2025 จะต้องลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปีสุดท้ายที่จะต้องปิดตำนานความยิ่งใหญ่ของยักษ์ใหญ่อย่าง Ubisoft หรือเปล่านี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยพี่ไข่ Grooming นะครับผมเครื่องเล็มขนน้องชายไม่บาดไม่คันไม่ขึ้นเป็นตอนะครับด้วยใบมีดพรีเมียมเซรามิกนะครับไม่ขึ้นสนิมสามารถอาบน้ำไปใช้ไปได้กันน้ำแบบ 100% นะครับและโปรโมชั่นสำหรับรอบนี้นะครับวันที่ 14-15 มกราคมที่จะถึงนี้จากปกติ 1,988 บาทนะครับลดเหลือเพียง 1,590 บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นจะอยู่แค่2วันนะครับคือวันที่ 14 และ 15 มกราคมนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับภายในวันที่ 15 มกราคมนะครับเพื่อนๆฟังให้ดีนะเวลา 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ3 ชั่วโมงเท่านั้นจะมีการลดพิเศษเหลือเพียงเครื่องละ 1,400 บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมือไวก็รีบกดกันได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับสั่งของแท้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเท่านั้นนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับตามธรรมเนียมเรื่องราวที่เพื่อนได้รับชมรับฟังหลังจากนี้นะครับก็ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าจากคนใจอยากคนหนึ่งนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆเปิดใจให้กว้างนะครับที่ซะว่าเป็นเรื่องฟังเพลินๆไร้สาระหาความจริงอะไรไม่ได้นะครับให้ผมเป็นเพื่อนคุยกับคุณในระหว่างที่คุณกำลังขับรถกลับบ้านรถติดกำลังเพลินๆอยู่กินข้าวอยู่ทำงานอยู่หรือไม่มีอะไรจะทำนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเอนจอยกับเรื่องราวที่ผมกำลังจะนำเสนอนี้นะครับผมแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยเรามาวอร์มกันก่อนจากประกาศครั้งล่าสุดของทาง Ubisoft นะครับนั่นก็คือเป็นอะไรไม่ได้นอกจากการประกาศเลื่อนการวางจำหน่ายของ Assassin's Creed Shadow เว้ยหลายคนอาจจะอ่านแล้วแต่ว่าผมจะอ่านย้ำให้อีกทีนะก่อนที่เราจะไปกันต่อในหัวข้ออื่นๆนะครับผมผู้เล่นที่รักเราต้องการจะแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อแฟนๆที่น่าทึ่งและทีมงานที่ทุ่มเทสำหรับการสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลงของคุณตั้งแต่วันแรกที่มีการประกาศในเดือนกันยายนเพื่อปรับแต่งและขัดเกลา Assassin's Creed Shadow ต่อไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะแบ่งปันความคืบหน้าของเราผ่านภาพรวมการเล่นเกมและความตื่นเต้นอย่างท่วมท้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราอย่างแท้จริงในแต่ละสัปดาห์จะมีการตอบรับอันมีค่าจากชุมชนของเราแม้ว่าเราจะมีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งแต่เราเชื่อว่าต้องใช้เวลาอีก 2-3 สัปดาห์เพื่อนำความคิดเห็นนั้นไปปฏิบัติและรับรองว่าจะได้รับประสบการณ์วันแรกที่ทะเยอทะยานและมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันที่วางจำหน่ายใหม่ก็คือวันที่ 20 มีนาคม 2025 เรายังคงมุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์คุณภาพสูงและดื่มด่ำซึ่งสนับสนุนโดยการสนทนาอย่างต่อเนื่องระหว่างผู้เล่นและทีมพัฒนาของเรารู้ว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเกี่ยวกับ Assassin's Creed Shadow และเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะแจ้งให้ทราบว่าการอัปเดตเพิ่มเติมจะตามมาในอีกไม่ช้า Mark Alexis Cote ในนามของทุกทีมที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ Assassin's Creed Shadow นี่ก็เป็นประกาศในการเลื่อนวันวางจำหน่ายของทาง Assassin's Creed Shadow นะเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นแหละครับมันก็จะไม่มีอะไรที่เป็นหลักใหญ่ใจความมากนอกจากแบบก็เพื่อพัฒนาเพื่อปรับปรุงเพื่อนู่นเพื่อนี่ซึ่งมันจริงๆมันก็เขามีเวลาปรับมาเยอะแล้วนะก็นั่นแหละมันก็เป็นข้ออ้างหนึ่งเราก็ตอบไม่ได้ว่าอะไรนะหลายๆคนก็จะมองนะว่าเฮ้ยมันก็ปรับมาอาจจะต้องเลื่อนเพราะว่ามันชนใช่ไหมมันชนเกมใหญ่เยอะมันชนมอนฮันมันชนมอนฮันที่ช่วงเบต้าใช่ไหมมันชนอะไรมีคือช่วงกุมภาเกมแม่งเยอะมากนะเว้ยเหมือนต้นเดือนจะมี Kingdom Come 2ใช่ป่ะแล้วก็ในช่วงสิ้นเดือนหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วว่า Elden Ring มาวันที่เท่าไหร่นะมันมีเกมใหญ่เยอะซึ่งก็แบบแต่ละเกมเนี่ย ยากจะต่อกรแต่ละเกมคือแฟนๆเขาเหนียวแน่นนะหลายๆคนก็พรีออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จริงๆมันมีอีกแนวคิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชนอะไรหรอกแต่จริงๆคือแม่งไม่พร้อมจริงเว้ย1และ2คือเขารู้สึกเลยว่าเขาเห็นยอดนะเพื่อนๆบริษัทเขาจะเห็นยอดหลังบ้านนะว่ามันมีพรีออเดอร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการคาดคะเนได้ว่าเขาอาจจะมองแล้วแบบรู้สึกแล้วว่ายอดมันตัวเลขไม่ดีตัวเลขมันไม่น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็กำลังเปลี่ยนแผนในการที่จะต้องหาทางออกที่3ที่4ต่อไปนะซึ่งก็อยู่ในเนื้อหาที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกัน
เรามาคุยกันถึงเรื่องสถานะการเงินคร่าวๆของ Ubisoft ตอนนี้นะครับ Ubisoft ได้แสดงให้เห็นถึงตัวบ่งชี้ทางการเงินที่น่าตกใจในช่วงไม่นานนี้ด้วยหนี้สุทธิ 1.4 พันล้านยูโรและมูลค่าตลาดลดลงกว่า 85% ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาบริษัทจึงอยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นคงนะครับมูลค่าตลาดลดลงเนี่ยเหลือเพียง 1,780 ล้านในเดือนมกราคือเดือนนี้เลยนะครับสรุปมันจะเหลืออยู่แค่ 1,780 ล้านซึ่งเมื่อกี้ที่ผมอ่านไปมันหมื่นกว่าล้านเพื่อนๆเข้าใจว่าก็คือนั่นแหละสัดส่วนมันลดลงไป 85% ซึ่งก็นั่นแหละหลายๆคนที่เขาดูก็เขาคงรู้ว่าบริษัทค่อนข้างมีปัญหาก็คือเหมือนแบบมีแนวโน้มจะล้มละลายสูงอะไรแบบนี้นะทีนี้เราก็จะค่อยๆดูแล้วก็คิดกันเล่นๆต่อแล้วกันเพราะว่าผมก็สรุปไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นเซียนการเงินไม่ได้มีความรู้เรื่องหุ้นหรืออะไรพวกนี้ใดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกไม่ได้หรอกว่าตัวเลขแบบนี้มันแปลว่าเขาจะล้มละลายไหมเขาจะมีทางออก1 2 3อะไรแต่ว่าที่ออกมานำเสนอก็คือเป็นเอกสารที่เขาสรุปออกมาให้ดูกันนะครับทีนี้ในเรื่องของเรื่องก็คือมันมีการประกาศการเปลี่ยนแปลงทางกลยุทธ์เล็กน้อยไว้ก็คือวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นวันเดียวกับที่ประกาศเลื่อนตัวเกม Assassin's Creed Shadow ใช่ไหมได้มีการประกาศแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับเพื่อสำรวจทางเลือกทางกลยุทธ์จากการลงทุนนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวนี้บ่งบอกถึงการเตรียมที่จะขายสินทรัพย์รวมถึงทรัพย์สินทางปัญญาอันทรงคุณค่าอย่าง Assassin's Creed Far Cry และ Rainbow Six นะครับคือต้องบอกว่าไอการที่มันมีการปรับไอกลยุทธ์อะไรเนี่ยมันส่วนมากมันจะมีการทำในช่วงที่บริษัทจะเตรียมล้มละลายเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการปรับกลยุทธ์คืออะไรแล้วเขาจะมาทำอะไรในบริษัท Ubisoft ก็เดี๋ยวค่อยๆฟังกันต่อนะครับคือในช่วงเวลาของการที่เกมนี้ประกาศออกมาแล้วก็ผลประกอบการรวมถึงการเปิดตัวเกมที่ล่าช้ายอดขายที่ย่ำแย่อะไรเงี้ยแสดงให้เห็นถึงว่าการเงินเขาค่อนข้างมีปัญหานะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องเลือกที่ผมบอกมันเป็นทางเลือกที่3ที่4นะครับมันคืออะไรก็คือถ้าให้ผมยกตัวอย่างย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีค่ายเกมหนึ่งที่ชื่อว่า THQ ผมก็ตอนแรกไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะแล้วพอเปิดดูชื่อเกมแล้วเพิ่งจะพอแบบเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตานะมันคือบริษัทที่ทำDarksider แล้วก็ Biomutant นะครับที่เกมที่ดังๆนะแต่ปัจจุบันก็ได้ประกาศล้มละลายไปทีนี้มันก็จะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งรูปแบบมันจะชัดเจนตรงที่การแต่งตั้งที่ปรึกษาสำรวจคำว่าทางเลือกเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันคือการเตรียมผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อจะนำไปสู่สภาวะล้มละลายเว้ย ก็เท่าที่ผมอ่านมาเช็คมาส่วนมากพอมีการพูดถึงเรื่องนี้สมมติบริษัทที่สถานะการเงินย่ำแย่ไปในแนวโน้มแบบไอ้มูลค่าตกลงไปเป็น60-70%ขนาดเนี้ยเรียกว่าเกินหลายเท่าตัวเนี่ยมันก็มีการแต่งตั้งไอ้ทีมทางเลือกเชิงกลยุทธ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่ามีการจะต้องเปลี่ยนไงเพื่อที่จะให้เจ็บน้อยที่สุดพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในอดีตก็จะมีบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเช่นเป็น THQ ที่ผมบอกไปแล้วก็มี Atari นะครับแล้ว Midway Game หรืออะไรพวกนี้ก็เป็นวิธีการแนวทางแบบเดียวกันนะครับพอวันที่เขาจะล้มละลายเขาก็จะมีการแต่งตั้งทีมพวกนี้ขึ้นมาเพื่อจะทำไงก็ได้ให้สินทรัพย์เขามีประโยชน์ที่สุดเรียกว่าเจ็บน้อยที่สุดนั่นเองนะจ๊ะผมจะยกตัวอย่างของกรณีตัวอย่างอาตาลิให้ฟังนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักอาตาลิกันดีแต่ว่าตัวผมเองก็เกิดไม่ทันนะแต่ก็เขาเป็นเครื่องเป็นค่ายเกมเหมือนแบบ Nintendo PlayStation อะไรอย่างเงี้ยที่ดังมากๆสมัยก่อนนะครับผมในเดือนมกราคมปี 2013 นะครับอาตาลิพร้อมด้วยบริษัทในเครือในสหรัฐอเมริกาได้ยื่นฟ้องขอความคุ้มครองภายใต้มาตรา 11 ของกฎหมายการล้มละลายเว้ยโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแยกตัวออกจากบริษัทแม่ในฝรั่งเศสที่ประสบปัญหาทางการเงินอย่างอาตาริ SA ก็คืออาตาริในสาขาอเมริกาเนี่ยเขาก็พยายามจะใช้กฎหมายในคุ้มครองเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาสินทรัพย์ของตนและหาผู้ซื้อหรือผู้ลงทุนอื่นๆเพื่ออะไรไม่ให้มันจมพังลงไปหมดพร้อมบริษัทนึกออกป่ะเป็นการคุ้มครองเพื่อคุณเอาสินทรัพย์หรือเอาทรัพย์สินทางปัญญาอะไรก็ตามที่มีอยู่เนี่ยกระจายออกไปขายหรือเปลี่ยนรูปแบบให้มีการลงทุนหรือพูดง่ายๆมีการโอกาสที่จะฟื้นคืนแบรนด์ในอนาคตนั่นเองคือผมใช้คำไม่ค่อยถูกมันเป็นศัพท์แบบการเงินอะไรพวกนี้เอาเป็นว่าพยายามจะอธิบายภาษาชาวบ้านให้เก็ตกันแล้วกันนะก็คือเอาง่ายๆไอ้การที่มีทีมกลยุทธ์ไอ้นี้ขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เขาบอกมามันก็คือการที่ Ubisoft เนี่ยมันอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมทีนี้แต่ว่ามันมีทั่วโลกไว้เพื่อนๆทีนี้อะไรก็ตามที่มันเป็นลิขสิทธิ์เกมอาจจะเป็นของ
สตูดิโอนั้นสตูดิโอนี้ที่ Ubisoft เป็นเจ้าของอีกทีหนึ่งอะพอเขาใช้ไอ้กฎหมายเนี่ยเพื่อจะจัดแจงสินทรัพย์ต่างๆก็เป็นไปได้ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเอาตัวเกมหรือตัวลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยกระจายขายออกหรือเปลี่ยนรูปแบบอาจจะเป็น Free to Play อาจจะเข้าโทรศัพท์มือถืออะไรก็ได้ที่มันยังทำเงินอยู่เพื่อให้มันไม่สูญเสียไปเลยเพราะว่าพอถึงประกาศล้มละลายตุ้มแล้วมันจะมูลค่ามันจะย่อยยับกว่านี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะแต่ผมก็ไม่ได้เข้าใจถ่องแท้นะอันนี้ต้องให้คนที่มีความรู้เรื่องนี้เฉพาะมาอธิบายแต่ว่านั่นแหละเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยเขาก็พยายามจะให้บริษัทที่จะล้มละลายเนี่ยแล้วก็ในประวัติศาสตร์บริษัทเกมต่างๆจะทำกันก็คือเอาทีมกลยุทธ์เนี่ยมาเพื่อที่จะเรียกว่าหั่นชิ้นที่สำคัญของไอ้เค้กก้อนนี้ออกไปขายก่อนเพื่อที่หรือออกไปเปลี่ยนรูปแบบเพื่อที่จะเจ็บให้น้อยที่สุดซึ่งอย่างอาตาริเองเนี่ยมันสุดท้ายมันกลายเป็นจากเปลี่ยนรูปแบบจากค่ายที่พัฒนาเครื่องเล่นเกมมันก็กลายเป็นทำเกมขายอย่างเดียวเขาก็เอาลิขสิทธิ์ต่างๆของเขาเนี่ยออกไปขายออกไปเข้ากับโทรศัพท์มือถือเป็น Free to Play เป็นไปเก็บตังค์ Micro Transaction อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งเกมเขาก็ไม่ได้ดังมากแต่ก็มีเกมหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันของ Atari ที่โอเคพอเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการขายเกมแล้วเกมนี้ก็น่าจะคนรู้จักเยอะอยู่นะก็คือไอ้พวกแบบRoller Coaster Tycoon อะไรพวกเนี้ยก็เป็นนั่นแหละลิขสิทธิ์ของ Atari มานะครับซึ่งเดิมพอถ้ายังฝืนขายเครื่องอยู่ก็คงจะไม่เหลือชื่อแล้วนะเขาก็เปลี่ยนรูปแบบอะไรเงี้ยคือเรียกว่าก็กำขี้ดีกว่ากำตดก็รู้สึกว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็เลยมีกฎหมายนี้ขึ้นมาซึ่งเขามีความเขาคาดคะเนกันและกันเรียกอย่างนี้ว่า Ubisoft ก็กำลังจะทำแบบนั้นไว้เพื่อนๆเพราะนั้นเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราอาจจะได้เห็น Assassin's Creed โทรศัพท์มือถือเหรอ Assassin's Creed ออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอหรือว่า Assassin's Creed ที่อาจจะไม่รู้ใครอาจจะเป็นบริษัทอะไรที่เอาไปดูแลหรือเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นแบบอื่นๆนี้ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ะแต่ก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งก็เน้นย้ำกันอีกทีว่าความล่าช้าอะไรพวกนี้ที่เขาเลื่อนไปเรื่อยมันมีผลมากนะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะจำได้ว่าเขาก็เคยเจ็บแบบนี้มาแล้วตอนที่เขาประกาศเกม 4A นะเกม Skull and Bones นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนแบบผมว่าตอนที่มันเปิดตัวครั้งแรกผมเป็นคนนึงที่ไฮป์นะเพราะว่าเป็นคนอินโจรสลัดอยู่แล้วไงแต่พอมันเลื่อนไปเรื่อยมันทำให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นลดลงไว้แล้วก็แบบยังไม่เสร็จสักทีเกมแม่งห่วยแน่เลยคนก็คิดกันไปได้นึกออกปะแล้วสุดท้ายพอวันที่มันออกมาพอมันความคาดหวังมันยิ่งนานคนยิ่งรอคนยิ่งคาดหวังเหมือนมึงไปสั่งอาหารแล้วแบบหัวอาหารแม่งนานมากเลยแล้วกูก็ยิ่งหิวถูกปะยิ่งอาหารนานกูยิ่งหิวมึงยิ่งต้องทำมาดีปรากฏว่ากูก็ยิ่งหิวอาหารแม่งก็ยิ่งนานพออาหารมาแม่งสึกห่วยอีกทีนี้มึงหงุดหงิดเลยแต่สมมติว่ามึงไปนั่งแล้วก็โอเคก็พร้อมกินข้าวยังไม่ได้หิวมากมาถึงอาหารก็กลางๆพอกินได้ไม่อร่อยคุณก็เฉยๆนึกออกปะก็จ่ายตังค์จบไปเต็มที่ก็ไม่มากินอีกไปกินร้านอื่นอะไรก็ว่าไปแต่มึงให้กูรอเป็นชั่วโมงไม่พอกูหิวด้วยมาถึงรสชาติไม่ได้เรื่องอีกมันก็ทวีความหงุดหงิดนะทวีอารมณ์เข้าไปอีกประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การเลื่อนอะไรพวกนี้นะที่ส่งผลให้ถึงความหมดความเชื่อมั่นนะครับประวัติอื่นๆของ Ubisoft เองด้วยในการที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนๆการทำสื่อที่เน้นความหลากหลายอะไรเข้ามาเนี่ยซึ่งแฟนๆก็ค่อนข้างเอื่อมแล้วก็พยายามจะส่งเสียงหลายรอบแล้วแต่ว่าเวลาคุณอ่านในจดหมายเห็นไหมที่เขาบรรยายมาในการเลื่อนเกมอะไรพวกนี้เขาจะบอกตลอดว่าเราใส่ใจคนดูนะเราเชื่อมโยงกับคอมมูนิตี้ซึ่งผมไม่รู้คอมมูนิตี้ไหนวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทีนี้ก็มันไม่ใช่แค่นั้นมันมีเรื่องของเกมอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Star Wars Outlaw ก็ยอดขายไม่ดีปัจจุบันก็เลิกไอตัวไอ้นั้นไปแล้วใช่ไหม X-Defy ก็ปิดไปแล้วก็คือชื่อเสียงเขาแย่มาตลอดมันเป็นการแบบ snowball นะ เรียกว่า snowball ด้วยว่ะแม่งเหมือนแบบ snowball ในทางลบมาตลอดเลยนะ Ubisoft นะเกมก็คนไม่ค่อยชอบคนเบื่อ Far Cry เนี่ยคนด่ามาทุกภาคนะว่าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนอะไรเงี้ยชื่อเสียงเขาค่อนข้างแย่มากกว่าดีซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเขาเป็นเบอร์ใหญ่ไงแล้วก็หลังๆผมว่ามันเป็นความคาดหวังนั่นแหละแล้วก็ธุรกิจเขาก็พยายามอยากจะให้ดีขึ้นกำไรขึ้นเข้าตลาดหุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปมันก็เลยส่งผลมาในทิศทางที่มันเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีความเชื่อเหมือนกันนะครับว่าที่เขาเลื่อนนะจริงๆเลยนะที่เขาเลื่อนแล้วก็รวมถึงการจัดตั้งทีมอ่ากลยุทธ์อะไรพวกเนี้ยมันเกิดมาจากการที่เขาค่อนข้างมั่นใจเลยด้วยซ้ำว่า Shadow อาจจะ
ไม่ได้สร้างรายได้ที่จะสามารถชดเชยได้เว้ยไม่ได้สร้างรายได้ที่จะสามารถมากอบกู้สถานการณ์ได้มึงเข้าใจไหมเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้ Ubisoft เนี่ยแค่หนี้สินเขามีอยู่ 1.4 พันล้านใช่ไหมเอาหนี้จริงๆหนี้มันจะไม่นิ่งนะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายต่อเวลาใช่ปะพนักงานในบริษัท Ubisoft เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 18,000 คนค่าใช้จ่ายต่อปีอ่ะค่าใช้จ่ายก็น่าจะเป็นพวกเงินเดือนหรือค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นนะคำว่าค่าใช้จ่ายคือคอสอ่ะแม่ง746 ล้าน 746 ล้านคือสมมุติว่าไม่มีกำไรบริษัทไม่มีกำไรหรือขาดทุนไม่ต้องขาดทุนอ่ะก็คือแค่ไม่มีกำไรเลยไม่ขาดทุนด้วยเนี่ยแม่งเปิดบริษัทได้ประมาณ 2-3 ปีคือติดลบแล้วอะ นึกออกไหมแค่ค่าใช้จ่ายพนักงานนะเพราะฉะนั้นแบบค่าใช้จ่ายโหดมากค่าใช้จ่ายเนี่ยแม่งน่ากลัวกว่าหนี้สินนี้นะหนี้สินมันก็ยังเป็นอะไรที่มันเป็นก้อนอะแต่ค่าใช้จ่ายของพนักงานอะมันทำหรือไม่ทำอะไรอะแม่งก็รันนะใครเป็นเจ้าของธุรกิจจะรู้ดีนะว่าหนี้สินบางทีมันเป็นหนี้สินที่เราเอามาเพื่อที่จะไปสร้างกำไรไปลงทุนอะไรเงี้ยแต่ค่าใช้จ่ายอะคือมึงจะทำหรือไม่ทำอะไรแม่งรันทุกวันมันเหมือนแบบมันเหมือนเลือดที่มันไหลออกทุกวันน่ะเฮียค่าใช้จ่ายมึง740 กว่าล้านต่อปีไอ้บ้า ดังนั้นนะครับอนาคตสำหรับพี่ยูบิของเรานะครับตัวเลือกของ Ubisoft ดูเหมือนว่าจะมีไม่มากนักนะการขายสินทรัพย์การปรับโครงสร้างหรือการเลิกจ้างอาจจะซื้อเวลาได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะครับก็เหมือนที่เราเห็นกันส่วนมากก็ทำอะไรขายลิขสิทธิ์ขายเกมขายแบบทรัพย์สินบางตัวออกไปที่แบบพอให้มันผ่านเรื่องราวแก้ปัญหาไปได้หรือปรับโครงสร้างอันนี้ทำบ่อย เลิกจ้างนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายมันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆนะครับเพราะปัญหาจริงๆคือธุรกิจมันไม่กำไรถ้าธุรกิจมันทำกำไรไม่ได้คุณจะไปปรับโครงสร้างภายในอะไรสุดท้ายมันก็นับถอยหลังอยู่ดีเข้าใจไหม เพราะว่าด้วยมูลค่าปัจจุบันที่อยู่แค่ประมาณ 1.6 พันล้านดอลลาร์เนี่ยการขายแฟรนไชส์ต่างๆอาจจะไม่เพียงพอจะมาชำระหนี้นะครับรวมถึงไม่รู้แม่งจะโดนกดราคาด้วยหรือเปล่าหรือใครจะมาพร้อมซื้อเพราะว่านายทุนรายใหญ่ๆที่เขาไม่ต้องรีบเนี่ยเขาก็รอล้มละลายก็ได้เข้าใจไหมล้มละลายเนี่ยก็ซื้อคุ้มกว่าอยู่แล้ว Tencent นะครับซึ่งเป็นนักลงทุนรายใหญ่จากจีนเนี่ยอาจจะกำลังรอการล้มละลายเพื่อเข้าซื้อสินทรัพย์ของ Ubisoft อยู่ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า และหลีกเลี่ยงที่จะก่อหนี้สินเพิ่มเติมคือรอมึงพังจบทีเดียวแล้วกูซื้อง่ายๆเลยในเมื่อเขาอาจจะไปต่อรองกันแล้วอันนี้ผมไม่ได้ไปทำกันบ้านเรื่อง Tencent Ubi อะไรนะเพราะว่ามันยังไม่มีแฟกต์ออกมาจริงๆซึ่งจริงๆหลายๆช่องจะทำกันใช่ไหมก็ส่วนมากก็อาจจะเป็นข่าวลืออาจจะเป็นเอกสารที่มีการสัมภาษณ์ว่าคุยกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายบทสรุปมันยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ซื้อซึ่งผมคิดว่าเขาเนี่ยไปคุยกันแล้วแต่ว่าอาจจะ Tencent ก็คงต่อรองแบบเขาก็ต้องได้เปรียบเพราะว่าคุณกำลังต้องการความช่วยเหลือถูกปะ Tencent ไม่ต้องรีบใช่ปะ Tencent พี่จีนบอกกูไม่รีบกูไม่เป็นไรแต่เขาก็คงเสนอแบบเป็นดีลแบบธุรกิจโอเคก็ต้องประมาณนี้นะเงินเขาก็คงไม่กดราคาผมคิดว่าเขาไม่กดราคานะผมคิดว่าเขาน่าจะให้แบบสมเหตุสมผลแหละแต่กูก็ต้องได้อำนาจสมเหตุสมผลเหมือนกันเข้าใจความหมายไหมแต่ Ubisoft เขาก็คงแบบยังลองอยากหาทางอื่นนะเพราะว่ามันคงจะเป็นเวที่เขาไม่อยากจะให้เกิดขึ้นที่สุดทีนี้อย่างที่ผมพูดเอาไว้ว่า Ubisoft ไม่ได้มีทางเลือกมากนะครับตอนนี้ด้วยเกมหรือเขาเรียกว่าไพ่ในมือมันไม่มีแต้มแล้วทำยังไงได้นอกจากถ้าไม่ขายให้จีนต้องขายให้บริษัทอื่นทางยุโรปด้วยกันหรือทางบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อที่จะให้มันยังอยู่ในเขาเรียกว่าโซนอำนาจที่ยังคุมทิศทางของโปรดักต์ในอนาคตได้เรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะถ้าเกิดมาทาง Tencent รูปแบบเปลี่ยนแน่นอนคุณจะได้เจอบริษัท Ubisoft ที่มาทำเกม Triple A เพิ่มในอนาคตTensoft อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พี่จีนเขาไม่รีบนะก็ถ้าคุณไม่ได้ดีลในตามที่เขาคิดไว้ตามที่เขาตั้งใจไว้ว่าจะดีลแบบนี้เนี่ยก็เขาคงรอว่าโอเคก็เขาก็มีงานให้ทำของเขาอยู่แล้วมีบริษัทหลายอย่างที่เขาลงทุนนี่ผมเคยอ่านข่าวไปบ้างนะเพื่อนก็จะรู้ว่าเขาก็มีบริษัทลูกบ้างอะไรบ้างมาลงทุนในตลาดเกม Triple A โดยใช้เดฟเก่งๆเยอะแยะมากมายอยู่แล้วทีนี้ก็แค่รอเวลาที่โอเคถ้า Ubisoft ล้มจริงๆตอนนั้นก็ค่อยมาว่ากันทีนี้ใครจะซื้อเท่านั้นเองนะสุดท้ายนะครับบทสรุปเนี่ยก็คือมีการสรุปมาให้3รูปแบบคือ 60% 30% แล้วก็ 10% เว้ย3รูปแบบนี้คืออะไรบ้างนะครับมีโอกาส 60% นะครับที่ Ubisoft จะดำเนินตามกลยุทธ์
การล้มละลายก็คือที่ผมอ่านไปทั้งหมดคือยอมล้มละลายก็แต่ว่าก็จัดทีมกลยุทธ์ขายสินทรัพย์ทางปัญญาอะไรของเขากระจายไปแล้วก็ให้มันเจ็บน้อยที่สุดนะครับอย่างที่2ก็คือ 30% ก็คือมีโอกาสถูกซื้อกิจการหรือ take over แบบที่ Tencent จะมาดีลตอนแรกนะและมีโอกาสเพียงแค่ 10% เท่านั้น 10% เท่านั้นนะจาก 100% ก็คือปรับโครงสร้างแก้ไขได้สำเร็จและก็ Ubisoft เดินหน้าต่อ เพื่อนๆคิดว่า 60% 30% 10% เพื่อนๆคิดว่ามันจะออกหน้าไหนเมื่อความเห็นไม่ตรงกันการคาดเดาจึงบังเกิดนะก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะออกหน้าไหนซึ่งให้ผมเดาไหมผมคิดว่ามันจะไป 60% ว่ะนะก็ผมเป็นคนดวงไม่ดีบอกงี้เพราะฉะนั้นอะไรที่เสี่ยงดูเสี่ยงโชคกูแพ้หมดส่วนมากถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆเชื่อไหมไอ้ USB หัว USB มันจะมีลิ้นที่ต้องเสียบให้มันตรงพอดีถูกปะคือถ้ากลับด้านจะเสียบไม่เข้าเพราะมันไม่ใช่ Type C นะ USB ธรรมดาเนี่ยเสียบ10ที8ทีกูเสียบผิดเพราะฉะนั้นผมบอกเลยผมเป็นคนไม่มีดวงผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยกูเชื่อเรื่องตัวเลขเพราะฉะนั้นผมคิดว่า Ubisoft น่าจะเป็น 60% ที่เขาสรุปมานะคิดว่าน่าจะยอมล้มละลายตามกลยุทธ์ของการล้มละลายของบริษัทปกตินะครับถ้ามันจะต้องเกิดจริงๆนะโอเคก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะรอดูวันที่ Assassin's Creed Shadow ออกผมว่าเพื่อนๆก็จะเดาได้แบบไม่ต้องเป็นหมอดูนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับผมโปรโมชั่น 14-15 มกราคมนี้นะครับจากปกติราคา 1,988 บาทนะครับลดเหลือเพียง 1,590 บาทนะครับแล้วก็พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ3ชั่วโมงในช่วง 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันที่ 15 มกราคมเท่านั้นนะจะลดราคาพิเศษเหลือเพียงเครื่องละ 1,400 บาทนะครับผมราคาพิเศษสำหรับแฟนๆช่อง Talk Control เท่านั้นนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อหลีกเลี่ยงของปลอมนะครับผมเลือกการดูแลระดับสากลผู้ชายยุคใหม่สะดวกสะอาดสมราคาเลือกพี่ไข่ Grooming นะครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการเลื่อนเกมของ Assassin's Creed Shadow แล้วก็อนาคตที่จะพอคาดเดาได้ของ Ubisoft ซึ่งก็ไม่ต้องสรุปก็ได้อาจจะเป็นอาจจะมีทางเลือกที่4ที่5ที่6ก็ได้นี่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการคาดเดาจากสื่อโดยรวมที่ผมมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีแนวคิดอื่นที่มันแปลกแยกเหนือจินตนาการกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่า Ubisoft จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในปีนี้เนี่ยแล้วก็สุดท้ายเรื่องนี้จะจบอย่างไรสามารถจินตนาการคอมเมนต์กันได้เต็มที่นะเพื่อนๆนะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมและอย่าลืมรักษาสุขภาพมากๆและแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับผมสนับสนุนผมง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม